สวัสดีครับผมนายธนโชค กุศลสิทธิ์กุลกับโปรเจกต์การพัฒนาสารสนเทศเพื่อการจัดการงานทดสอบและข้อมูลแบบครบวงจรแต่ทุกท่านทราบไหมครับว่าผมกำลังถืออะไรอยู่ผมกำลังถือใบคำร้องขอรับบริการทดสอบเพื่อทดสอบงานในห้องแลบของบริษัท NHK Spring ประเทศไทยทดสอบเกี่ยวกับชิ้นส่วนรถยนต์ที่ผมได้ฝึกงานมาจึงได้เกิดคำถามต่างๆมากมายแบ่งเป็น2ประเด็นแรกเรื่องการไหลของงานทดสอบลูกค้าที่ต้องเดินทางมาถึงห้องแลบเพื่อนำชิ้นงานมาส่งซึ่งบางทีก็ต้องรอนานหรือทำบางเงื่อนไขไม่ได้ก็ต้องเอาชิ้นงานกลับไปพนักงานที่รับชิ้นงานก็ไม่มีผู้รับผิดชอบที่แน่นอนเครื่องทดสอบก็พบปัญหาที่อยู่ไกลกับพนักงานจึงต้องเดินไปดูที่เครื่องหลายครั้งซึ่งบ่อยครั้งก็จะลืมนำงานที่เสร็จออกจากเครื่องงานที่ทดสอบเสร็จก็นำมาทำรายงานผลซึ่งตัวแบบรายงานผลก็มีความแตกต่างกันเพราะพนักงานแต่ละคนก็ใช้รูปแบบของตนเองระหว่างนี้ลูกค้าก็อาจจะต้องการเพียงสอบผ่านหรือไม่ผ่านซึ่งต้องรอ 1-2 วันถึงจะทราบผลครับประเด็นที่ 2การเข้าถึงข้อมูลจากตัวลูกค้าไม่ทราบสถานะงานทดสอบของตนว่าทำไปถึงไหนแล้วอาจไม่ทันกับเวลาที่ต้องการจากตัวพนักงานที่ไม่ทราบงานของตนที่รับผิดชอบหากลูกค้าเดินเข้ามาถามเวลาที่คาดว่าจะเสร็จก็ต้องเสียเวลาเดินไปดูที่เครื่องทดสอบและคาดการณ์ได้ไม่แม่นยำจากกระดาษที่เก็บข้อมูลต่างๆอาจมีความผิดพลาดตกหล่นสูญหายและจากการเก็บข้อมูลของผู้จัดการบน Excel ของตนเองเปลี่ยนรูปแบบไปทุกปีข้อมูลที่นำมาใช้ก็ใช้ประโยชน์ได้น้อยครับผมจึงมีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ไขปัญหา2เรื่องคือ 1. พัฒนาระบบที่จะจัดการงานทดสอบให้มีประสิทธิภาพลดเวลาการทำงานมีลำดับการทดสอบที่ถูกต้องมีผู้รับผิดชอบชัดเจน 2. พัฒนาการเก็บฐานข้อมูลเพื่อลดความผิดพลาดลดการสูญหายและนำข้อมูลมาใช้ประโยชน์ในอนาคตได้ส่วนขอบเขตที่ทำระบบภายในห้องแลบเท่านั้นครับต้องขอบคุณอาจารย์พรเทพอนุสรณ์นิติสารที่ทำให้หาวิธีแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้โดยประกอบด้วย3ส่วนด้วยกันคือ 1. การสร้างเว็บไซต์ออนไลน์สำหรับลูกค้าพนักงานทดสอบและผู้จัดการใช้ร่วมกัน 2. จอมอนิเตอร์พยากรณ์เวลาเริ่มต้นสิ้นสุดเห็นภาพรวมของเครื่องทดสอบสำหรับพนักงานทดสอบและผู้จัดการ 3. Report Template หรือตัวแบบรายงานผลที่เป็นมาตรฐานสำหรับพนักงานทดสอบระบบใหม่ก็เริ่มจากการที่ลูกค้าต้องเดินทางมาที่ห้องแลบเป็นการส่งใบคำร้องขอรับบริการทดสอบออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์แทนและจะมีการแจ้งเตือนให้ผู้จัดการดูว่าสมควรที่จะรับงานทดสอบหรือไม่จากการพยากรณ์เวลาทดสอบถ้าเห็นว่าเวลาเผื่อเป็นบวกแปลว่าการทดสอบเสร็จเร็วกว่าที่ลูกค้าต้องการซึ่งยิ่งมากยิ่งดีแต่หากติดลบแปลว่างานทดสอบเสร็จไม่ทันตามที่ลูกค้าต้องการถ้าผ่านแล้วจะระบุพนักงานที่รับผิดชอบจากการดูจำนวนงานของพนักงานแต่ละคนที่ทำอยู่ลูกค้าจะเห็นสถานะ Asset และส่งชิ้นงานมาให้กับพนักงานทดสอบที่รับผิดชอบพนักงานจะเปลี่ยนสถานะบนเว็บไซต์เป็น Testing และดาวน์โหลดข้อมูลจากเว็บไซต์ลงบนมอนิเตอร์และแค่คลิกก็จะคำนวณอัตโนมัติว่าควรนำงานนี้มาทดสอบบนเครื่องใดเวลาใดและการคำนวณเป็นแบบ First in First out หรือการเข้าคิวรองานที่เสร็จเร็วที่สุดนอกจากนี้พนักงานยังเห็นเวลาทดสอบคงเหลืออย่างรวดเร็วหากใกล้เสร็จจะมีสีแดงแจ้งเตือนให้นำชิ้นงานที่เสร็จออกมาจากนั้นพนักงานจะเปลี่ยนสถานะบนเว็บไซต์เป็น Finish พร้อมใส่ผลลัพธ์คร่าวๆว่าโอเคผ่านหรือไม่ผ่านและใช้ Report Template เพื่อใช้เป็นมาตรฐานเดียวกันในการทำรายงานผลที่ครอบคลุมทุกรูปแบบของการทดสอบโดยยึดตามเงื่อนไขของลูกค้าที่ใส่มาตั้งแต่ต้นเมื่อเสร็จแล้วจะส่งแบบร่างให้กับผู้จัดการเพื่อทำการรับรองความถูกต้องและอัปโหลดไฟล์บนเว็บไซต์ไปยังลูกค้าซึ่งลูกค้าย่อมพอใจอย่างแน่นอนครับและผมก็ยังไม่ลืมว่าเมื่ออนาคตเปลี่ยนไปการพยากรณ์สามารถอัปเดตบนเว็บไซต์ได้โดยนำค่าสมสิทธิ์จากฟังก์ชัน Automatic Recalculation ในมอนิเตอร์ซึ่งควรมีการทำทุกๆ3 เดือนเพื่อให้การพยากรณ์แม่นยำมากขึ้นครับผมได้ใช้ความรู้ทั้งในหลักสูตรและเนื้อหาที่เกี่ยวข้องเพื่อพัฒนาระบบให้ครอบคลุมครบวงจรตามข้างต้นได้ใช้ตั้งแต่ MAS พยากรณ์หาสมการที่ดีที่สุด ComApp ออกแบบฐานข้อมูลสร้างเว็บไซต์ซึ่งประกอบจากการสังเกตวิเคราะห์และสร้างระบบที่ให้ผู้ใช้สะดวกสบายที่สุดและทดสอบใช้งานจริงมอนิเตอร์สร้างจาก Excel VBA Sequence จัดลำดับงานลงบนเครื่องทดสอบและ Forecast สมการในอนาคต Report Template อาศัย Work Study การทำงานของพนักงาน QC หารายงานที่ถูกต้องเพื่อหาแพทเทิร์นที่เหมือนกันผลลัพธ์ของโครงงานนี้นอกจากจะตอบโจทย์การจัดลำดับการทำงานและเก็บข้อมูลได้ไม่สูญหายแล้วระบบยังทำให้ทุกคนใช้งานร่วมกันได้แม้แต่อยู่ที่บ้านพยากรณ์เวลาทำงานได้ข้อมูลนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้
สุดท้ายนี้ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงงานของผมจะเป็นการจุดประกายประยุกต์ใช้ไอเดียใหม่ๆให้กับการทำงานของทุกๆท่านไม่น่าเบื่ออีกต่อไปขอบคุณครับ